กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีเด็กสาวผู้หนึ่งชื่อว่าวีนาเธออาศัยอยู่กับบิดามารดาในกระท่อมไม้หลังน้อยวีนาเป็นเด็กสาวร่างเล็กผมยาวสีดำคลับดวงตากลมโตเป็นประกายแต่โชคร้ายที่เธอพิการทางขาแต่กำเนิดทำให้เดินเหินลำบากต้องใช้ไม้ค้ำยันช่วยพยุงกายทุกเช้าตรู่วีนาจะคลานออกมาที่หน้าบ้านมองดูผู้คนเดินผ่านไปมาบ้างก็แบกของบ้างก็จูงสัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงในทุ่งนาเธอมักจะถอนหายใจด้วยความน้อยใจในโชคชะตาฮ่าข้าอยากวิ่งเล่นเหมือนเด็กคนอื่นๆจังเลยอยากกระโดดโลดเต้นบ้างอยากเต้นรำบ้างแต่ข้าทำไม่ได้เลยวันหนึ่งขณะที่วีนานั่งร้องเพลงเศร้าอยู่ที่ชานบ้านของเธอก็มีชายชราผู้หนึ่งเดินผ่านมาเขาหยุดฟังเสียงเพลงของเธอด้วยความชื่นชมเจ้าช่างมีน้ำเสียงไพเราะเหลือเกินเจ้าเด็กน้อยขอบคุณท่านมากเจ้าค่ะแต่ข้าคงทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ได้เพราะข้าพิการอย่าพูดเช่นนั้นเลยเจ้ามีพรสวรรค์ด้านเสียงเพลงเจ้าสามารถฝึกฝนและพัฒนามันได้แต่ข้าอยากเดินได้อยากวิ่งได้อยากเต้นรำได้มากกว่า ข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้าแต่จงจำไว้ว่าความงามและคุณค่าของคนเรานั้นไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่อยู่ที่จิตใจต่างหากวีนาพยักหน้าแม้จะไม่เข้าใจความหมายทั้งหมดแต่ก็รู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาชายชราลูบศีรษะวีนาเบาๆแล้วก็เดินจากไปทิ้งให้เธอครุ่นคิดถึงคำพูดของเขาคืนนั้นขณะที่วีนานอนหลับเธอฝันเห็นตนเองกำลังเดินเหินได้อย่างคล่องแคล่ววิ่งเล่นในทุ่งดอกไม้และเต้นรำได้อย่างสวยงามเธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มและความหวังในใจสักวันข้าจะต้องทำให้ได้วีนาพูดกับตัวเองเมื่อวันเวลาผ่านไปวีนาก็เติบโตเป็นสาวน้อยแม้ร่างกายจะพิการแต่เธอก็พยายามช่วยเหลือตัวเองและครอบครัวเท่าที่จะทำได้เธอใช้เวลาว่างฝึกร้องเพลงและแต่งบทกวีเสียงเพลงของเธอไพเราะขึ้นทุกวันจนผู้คนในหมู่บ้านต่างชื่นชมแต่ลึกๆในใจวีนายังคงปรารถนาที่จะมีร่างกายที่สมบูรณ์เธอมักจะนั่งมองท้องฟ้ายามค่ำคืนอธิษฐานขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังอธิษฐานอยู่นั้นจู่ๆก็มีแสงสว่างวาบขึ้นตรงหน้าเธอตกใจจนแทบจะร้องกรี๊ดออกมาเมื่อแสงสว่างจางลงเธอก็เห็นชายหนุ่มรูปงามผู้หนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเขาสวมชุดขาวบริสุทธิ์มีปีกสีทองทอประกายอยู่ข้างหลังท่านเป็นใครกันชายหนุ่มยิ้มอย่างอ่อนโยนข้าคือเทพบุตรแห่งดวงดาวข้าได้ยินคำอธิษฐานของเจ้ามานานแล้ววีนาอ้าปากค้างไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเองท่านมาที่นี่เพื่ออะไรหรือข้ามาเพื่อมอบโอกาสให้เจ้าได้ขอพรไงล่ะเจ้าสามารถขออะไรได้หนึ่งอย่างและข้าจะทำให้มันเป็นจริงข้าข้าขอมีร่างกายที่สมบูรณ์ขอให้ข้าเดินได้วิ่งได้เต้นรำได้หรือไม่ข้าเข้าใจความปรารถนาของเจ้าแต่จงจำไว้ว่าทุกสิ่งย่อมมีสิ่งแลกเปลี่ยนเสมอเจ้าต้องแลกบางอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการวีนาลังเลใจเล็กน้อยแต่ความปรารถนาก็มีมากกว่าข้าเข้าใจท่านเทพบุตรข้ายอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้ร่างกายที่สมบูรณ์เทพบุตรยิ้มอย่างเศร้าๆก่อนจะถามเธอซ้ำอีกว่าเจ้าแน่ใจหรือเจ้าไม่อยากคิดให้รอบคอบก่อนหรือ
ข้าแน่ใจข้ารอมานานแล้วข้าอยากมีชีวิตเหมือนคนอื่นฮ่าเอาเถอะถ้าเช่นนั้นก็จงฟังให้ดีพรของเจ้าจะเป็นจริงเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นในวันพรุ่งนี้แต่จงจำไว้ว่าทุกการกระทำย่อมมีผลและทุกการเลือกย่อมมีผลลัพธ์วีนาพยักหน้าอย่างตื่นเต้นไม่ทันได้คิดถึงความหมายลึกๆในคำพูดของเทพบุตรยกมือขึ้นมีแสงสว่างพุ่งออกมาล้อมรอบร่างของวีนาขอให้พรของเจ้าเป็นจริงเด็กน้อยแต่จงระลึกไว้เสมอว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วเทพบุตรก็หายวับไปพร้อมกับแสงสว่างทิ้งให้เธอนั่งอยู่คนเดียวท่ามกลางความมืดหัวใจเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นและความหวังพรุ่งนี้ชีวิตของข้าจะเปลี่ยนไปเธอพูดกับตัวเองพลางนอนลงบนเตียงด้วยรอยยิ้มกว้างแต่วีนาไม่รู้เลยว่าความฝันที่กำลังจะเป็นจริงนั้นจะนำพาอะไรมาบ้างและชีวิตของเธอกำลังจะพลิกผันอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนรุ่งอรุณของวันใหม่มาเยือนแสงตะวันสาดส่องผ่านหน้าต่างกระท่อมไม้วีนาลืมตาขึ้นด้วยความตื่นเต้นเธอรีบลุกขึ้นนั่งและพบว่าตัวเองสามารถขยับขาได้อย่างคล่องแคล่วฮะเป็นไปได้ยังไงวีนาอุทานออกมาด้วยความตกใจและดีใจเธอค่อยๆยันตัวลุกขึ้นขาทั้งสองข้างแข็งแรงรับน้ำหนักได้เป็นครั้งแรกในชีวิตพ่อแม่มาดูขาข้าเร็ววีนาร้องเรียกพ่อกับแม่ด้วยความตื่นเต้นบิดาและมารดาของเธอก็รีบวิ่งเข้ามาในห้องพวกเขาต้องตะลึงงันเมื่อเห็นว่าลูกสาวยืนอยู่อย่างมั่นคงลูกแม่เจ้าเป็นอะไรไปมารดาถามด้วยความตกใจวีนายิ้มกว้างน้ำตาแห่งความสุขก็ไหลอาบแก้มข้าหายแล้วแม่พ่อข้าเดินได้แล้วพ่อกับแม่รีบเข้ามาสวมกอดลูกสาววีนาเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟังตั้งแต่การปรากฏตัวของเทพบุตรไปจนถึงการขอพรทั้งสองฟังด้วยความประหลาดใจทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นบิดาของเธอรีบไปเปิดประตูก็พบว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยชาวบ้านอีกหลายคนวีนาก้าวออกมาที่หน้าประตูทำให้ทุกคนอ้าปากค้างข้าหายแล้วข้าเดินได้แล้วทุกคนเสียงฮือฮาดังไปทั่วบริเวณชาวบ้านต่างพากันมุงดูปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นบางก็ร้องไห้ด้วยความดีใจบางก็หัวเราะร่านี่มันเรื่องอัศจรรย์จริงๆพวกเราต้องฉลองกันแล้วชาวบ้านทุกคนเห็นด้วยพวกเขาชวนกันจัดงานเฉลิมฉลองการหายป่วยของวีนาในคืนนั้นวีนาใช้เวลาทั้งวันเดินเล่นรอบหมู่บ้านเธอรู้สึกตื่นเต้นทุกย่างก้าวสัมผัสหญ้าอ่อนใต้เท้าและสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าเต็มปอดแต่ขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับความรู้สึกใหม่ๆเธอก็นึกถึงคำพูดของเทพบุตรที่ว่าทุกสิ่งย่อมมีข้อแลกเปลี่ยนวีนาชะงักความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเธอไม่รู้ว่าเธอจะต้องแลกกับอะไรเธอตัดสินใจกลับบ้านเพื่อปรึกษาพ่อแม่เมื่อกลับถึงบ้านก็พบว่าพ่อแม่กำลังเตรียมข้าวของสำหรับงานเฉลิมฉลองในคืนนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าข้ามีเรื่องจะปรึกษามีอะไรแล้วลูกข้ากลัวว่าข้าจะต้องแลกกับอะไรสักอย่างท่านเทพบุตรบอกว่าทุกสิ่งย่อมมีของแลกเปลี่ยนเจ้าคิดว่าจะเป็นอะไรล่ะข้าไม่รู้พ่อแต่ข้ารู้สึกว่าข้าไม่สบายใจเลยอย่ากังวลไปเลยลูกรักไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเราก็จะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอวีนายิ้มอย่างอบอุ่นใจแต่ความกังวลก็ยังคงอยู่
ในเย็นวันนั้นงานเฉลิมฉลองก็เริ่มขึ้นชาวบ้านมารวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้านมีการร้องรำทำเพลงและทำอาหารมากมายเพื่อแจกจ่ายกันวีนาเป็นดาวเด่นของงานเธอเต้นรำอย่างสนุกสนานหมุนตัวไปรอบๆด้วยความปิติยินดีชาวบ้านปรบมือให้กำลังใจท่ามกลางความสนุกสนานวีนาก็รู้สึกเหมือนว่ามีบางอย่างผิดปกติเธอมองไปรอบๆและสังเกตว่าทุกอย่างดูเลือนลางแปลกจังทำไมข้าถึงมองเห็นไม่ชัดนะวีนาคิดแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนักคิดว่าอาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยล้าของเธอเองงานเฉลิมฉลองดำเนินไปจนดึกดื่นเมื่อทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านวีนาก็รู้สึกเหนื่อยล้าจึงเข้านอนด้วยความสุขใจแต่ก็ยังมีความกังวลแอบแฝงอยู่ในคืนนั้นเธอฝันร้ายเธอเห็นตัวเองกำลังวิ่งอยู่ในความมืดพยายามไขว่คว้าหาแสงสว่างแต่ก็ไม่พบเช้าวันรุ่งขึ้นวีนาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกแปลกๆเธอลืมตาขึ้นแต่กลับพบว่าทุกอย่างมืดสนิทพ่อแม่วีนาร้องเรียกด้วยความตกใจข้ามองไม่เห็นอะไรเลยบิดาและมารดารีบวิ่งเข้ามาพวกเขาพบว่าดวงตาของวีนาขาวขุ่นไร้ซึ่งแววตาที่เคยเป็นประกายลูกแม่ลูกเป็นอะไรไปมารดาร้องไห้กอดลูกสาวเอาไว้แน่นบิดาของเธอก็ยืนนิ่งด้วยความตกใจนี่คือสิ่งแลกเปลี่ยนที่เทพบุตรพูดสินะข้าจะทำยังไงดีข้าอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมพ่อแม่ช่วยข้าด้วยแต่ไม่มีใครตอบคำถามของเธอได้ทุกคนต่างรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่อาจย้อนกลับไปได้วีนาต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายและเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในโลกที่มืดมิดอย่างนี้แสงตะวันส่องผ่านหน้าต่างกระท่อมเล็กๆแต่สำหรับวีนาโลกยังคงมืดมิดเธอนั่งซึมเศร้าอยู่มุมห้องไม่ยอมพูดจากับใครแม้แต่พ่อแม่ลูกรักเจ้าต้องกินอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะไม่สบายข้าไม่หิววีนาเอ้ยเจ้าไม่อาจหลบซ่อนจากโลกไปตลอดชีวิตได้หรอกนะเจ้าต้องเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อชีวิตอะไรกันข้าไม่เห็นอะไรเลยข้าทำอะไรไม่ได้เลยข้าอยากตายให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยคำพูดของวีนาทำให้พ่อกับแม่เธอต้องตกใจมารดารีบเข้ามาสวมกอดลูกเอาไว้แน่นอย่าพูดเช่นนี้อีกนะลูกเจ้ายังมีพวกเรายังมีพ่อแม่ยังมีผู้คนที่รักเจ้ามากมายแต่พวกท่านไม่เข้าใจหรอกไม่มีใครเข้าใจข้าเลยบิดาของเธอนั่งลงข้างๆลูกสาวลูกพ่อพวกเราอาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกของเจ้าทั้งหมดนะแต่พวกเราอยากช่วยเจ้าบอกมาสิว่าเจ้าต้องการอะไรข้าอยากให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมข้าอยากมองเห็นอีกครั้งแม้จะต้องกลับไปเป็นคนพิการก็ตามพ่อกับแม่มองหน้ากันอย่างเศร้าใจพวกเขารู้ดีว่าไม่มีทางย้อนเวลากลับไปได้วันเวลาผ่านไปวีนาก็ยังคงจมอยู่กับความทุกข์เธอปฏิเสธที่จะออกจากบ้านปฏิเสธที่จะพบปะผู้คนเธอใช้เวลาทั้งวันนั่งมือลอยอยู่ในความมืดชาวบ้านพยายามมาเยี่ยมเยียนแต่วีนาก็ไม่ยอมพูดคุยกับใครแม้แต่เพื่อนสนิทของเธอเองวีนาข้ามาลีนะเพื่อนของเจ้าจำได้หรือไม่จำได้มาลีนั่งลงข้างๆเพื่อนข้าคิดถึงเจ้านะทุกคนก็คิดถึงเจ้าพวกเราอยากให้เจ้ากลับมาร่าเริงเหมือนเดิม กลับมาร่าเริงงั้นหรือเจ้าคิดว่า
ข้าจะทำได้ยังไงในเมื่อข้ามองไม่เห็นอะไรเลยแต่เจ้ายังมีหูยังมีมือยังมีเท้าเจ้ายังสามารถทำอะไรได้อีกมากมายเลยนะเจ้าไม่เข้าใจหรอกมาลีเจ้าไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงที่ต้องอยู่กับความมืดตลอดเวลาฮ่าเจ้าพูดถูกข้าไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนเข้มแข็งเจ้าต้องผ่านมันไปให้ได้อืมข้าจะมาหาเจ้าใหม่นะพรุ่งนี้หลังจากมาลีจากไปวีนาก็นั่งครุ่นคิดอยู่นานเธอนึกถึงชีวิตที่ผ่านมานึกถึงความฝันที่อยากจะเดินได้และนึกถึงคำเตือนของเทพบุตรทำไมเจ้าถึงโง่นักนะทำไมข้าถึงไม่พอใจในสิ่งที่ข้ามีความโกรธแค้นเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอโกรธตัวเองที่หลงเชื่อคำสัญญาของเทพบุตรโกรธโชคชะตาที่เล่นตลกกับเธอเริ่มคิดหาวิธีที่จะกลับไปหาเทพบุตรเธอคิดว่าถ้าได้พบเทพบุตรอีกครั้งเธอจะขอให้ท่านยกเลิกคำสาปแม้จะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามวีนาเริ่มออกจากบ้านในตอนกลางคืนเมื่อทุกคนหลับกันหมดแล้วเธอคลำทางไปที่ลานกลางหมู่บ้านที่ซึ่งเธอเคยอธิษฐานขอพรจากเทพบุตรท่านเทพบุตรข้าขอร้องโปรดมาพบข้าอีกครั้งเถอะแต่ไม่มีคำตอบใดๆมีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้เท่านั้นวีนาไม่ยอมแพ้เธอมาที่ลานกลางหมู่บ้านทุกคืนร้องเรียกหาเทพบุตรบางครั้งเธอก็ร้องไห้บางครั้งก็ร้องตะโกนด้วยความโกรธแต่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆวันหนึ่งขณะที่วีนานั่งร้องไห้อยู่ที่ลานกลางหมู่บ้านเธอก็ได้ยินเสียงปีกกระพือเบาๆใครน่ะไม่ต้องกลัวนะเด็กน้อยค่ะเป็นเพียงนกน้อยตัวหนึ่งเท่านั้นเจ้าพูดได้ด้วยหรือแน่นอนในโลกนี้มีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายที่เจ้ายังไม่รู้เจ้ามาที่นี่ทำไมหรือข้ามาเพื่อช่วยเจ้าข้าเห็นเจ้ามาร้องไห้ที่นี่ทุกคืนข้ารู้ว่าเจ้ากำลังทุกข์ใจวีนาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นกน้อยฟังตั้งแต่การพบเทพบุตรและการขอพรรวมถึงการสูญเสียดวงตาของเธอนกน้อยฟังอย่างตั้งใจก่อนจะพูดขึ้นว่าเจ้าได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญแล้ววีนาแต่ยังมีอีกมากที่เจ้าต้องเรียนรู้เจ้าหมายความว่ายังไงพรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าไปผจญภัยเจ้าจะได้เรียนรู้ว่าแม้จะมองไม่เห็นแต่โลกนี้ก็ยังเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์อีกมากมายได้ข้าจะไปกับเจ้านกน้อยบินจากไปทิ้งให้วีนานั่งอยู่คนเดียวแต่คราวนี้ในใจของเธอเริ่มมีความหวังแม้จะริบหรี่ก็ตามวีนากลับมาบ้านด้วยความรู้สึกที่แปลกใหม่เธอไม่รู้ว่าการผจญภัยในครั้งใหม่จะพาเธอไปพบอะไรบ้างแต่เธอรู้ว่านี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอในคืนนั้นก่อนนอนวีนาก็อธิษฐานเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันขอให้ข้าพบหนทางแห่งความสุขด้วยเถิดเธอกระซิบก่อนจะพลอยหลับไปโดยไม่รู้ตัวเช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็ตื่นขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นบอกพ่อกับแม่ว่าจะออกไปเดินเล่นรอบๆบ้านแม้พวกท่านจะกังวลแต่ก็ดีใจที่เห็นลูกสาวเริ่มมีชีวิตชีวาวีนาเดินออกจากบ้านใช้ไม้เท้าช่วยพยุงและนำทางไม่นานเธอก็ได้ยินเสียงกระพือปีกขึ้นเจ้ามาแล้วหรือเจ้านกน้อยใช่แล้วเจ้าพร้อมสำหรับการผจญภัยหรือยังข้าพร้อมแล้วดี
งั้นเจ้าจงเดินตามเสียงของข้า ข้าจะนำทางเจ้าเอง วีนาเริ่มเดินตามเสียงนกนั้นไป เธอรู้สึกถึงพื้นที่ที่เปลี่ยนไป จากถนนในหมู่บ้าน เป็นพื้นหญ้านุ่ม และได้กลิ่นดอกไม้ป่า เราอยู่ที่ไหนกัน เราอยู่ในทุ่งดอกไม้ เจ้าลองสูดกลิ่นนี้ดูสิ วีนาสูดหายใจเข้าลึกๆ กลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์โชยมาเต็มปอดของเธอ ฮ่า หอมจังเลย เห็นไหม แม้เจ้าจะมองไม่เห็น แต่เจ้าก็ยังสัมผัสความงามของโลกได้ วีนาพยักหน้า เริ่มเข้าใจความหมายของนกน้อย พวกเขาเดินทางต่อไป ผ่านลำธารและป่าไม้และภูเขา ทุกที่ที่ไป นกน้อยจะบรรยายภาพให้วีนาฟัง และสอนให้เธอได้ใช้ประสาทสัมผัสอื่นๆ แทนการมองเห็น ลองฟังเสียงน้ำตกนี้สิ เจ้าได้ยินความยิ่งใหญ่ของมันมั่งไหม วีนาตั้งใจฟัง เสียงน้ำกระทบโขดหินดังกึกก้อง ข้ารู้สึกได้ถึงพลังของมัน ใช่แล้ว ในระหว่างทาง พวกเขาก็ได้พบกับสัตว์ป่าต่างๆมากมาย ทั้งกระต่าย กวางหมีน้อย วีนาสัมผัสได้ถึงขนนุ่มๆของพวกมัน และได้ยินเสียงร้องอันแสนไพเราะของนกนานาชนิด โลกนี้ช่างงดงามเหลือเกิน ข้าเสียดายที่เคยมองข้ามมันไป เจ้าเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหม ความงามไม่ได้อยู่แค่ในสิ่งที่ตาเห็น แต่อยู่ในทุกที่ ทุกสิ่งที่เราสัมผัสได้ วีนาพยักหน้า น้ำตาแห่งความสุขก็ไหลอาบแก้มเธออีกครั้ง เมื่อถึงยอดเขา นกน้อยก็บอกให้เธอนั่งลง เจ้านั่งลง ทำสมาธิดูสิ ปล่อยใจให้สงบและรับรู้ทุกสิ่งรอบตัว วีนาทำตาม เธอนั่งนิ่ง หายใจเข้าออกช้าๆ ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกเหมือนจิตของเธอเปิดกว้าง เธอสัมผัสได้ถึงลมที่พัดผ่าน ได้ยินเสียงใบไม้ไหว และรู้สึกถึงแสงอาทิตย์อุ่นๆบนผิว ข้ารู้สึกเหมือนได้เห็นทุกอย่างเลย แต่ไม่ใช่ด้วยตา เป็นการเห็นด้วยใจ นั่นแหละ คือปีกแห่งอิสรภาพของเจ้า วีนา เมื่อเจ้าปล่อยวางความยึดติดในสิ่งที่มองเห็น เจ้าจะพบว่าโลกใบนี้กว้างใหญ่และงดงามเกินกว่าที่ตาจะมองเห็นได้ วีนายิ้มกว้าง หัวใจเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ขอบใจเจ้ามากนะ เจ้านกน้อย ที่สอนบทเรียนอันล้ำค่านี้ให้แก่ข้า ไม่เป็นไร แต่การเดินทางของเจ้ายังไม่จบ ยังมีอีกมากที่เจ้าต้องเรียนรู้ ข้าพร้อมแล้วสำหรับบทเรียนต่อไป และแล้วทั้งสองก็ออกเดินทางอีกครั้ง โดยมีหัวใจที่เปิดกว้างและพร้อมรับสิ่งใหม่ๆ วีนาไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่เธอรู้ว่าเธอไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว เพราะเธอได้พบปีกอิสรภาพในใจของเธอแล้ว วีนาและนกน้อยเดินทางต่อไป ผ่านป่าทึบและหุบเขาลึก ระหว่างทาง นกน้อยก็สอนให้วีนาฟังเสียงธรรมชาติ และแยกแยะกลิ่นต่างๆ วันหนึ่ง ขณะที่นั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ วีนาก็ได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบา เสียงอะไรน่ะ เป็นเสียงของเด็กน้อยที่หลงทาง เจ้าอยากช่วยเขาไหมล่ะ แต่ข้ามองไม่เห็น จะช่วยได้ยังไงกัน เจ้าลองใช้หูนำทางสิ นกน้อยแนะนำ วีนาพยักหน้า เธอเดินตามเสียงร้องไห้ ใช้ไม้เท้านำทางอย่างระมัดระวัง หนูน้อย เจ้าอยู่ไหน ข้าอยู่นี่ เสียงเด็กน้อยตอบกลับมา วีนาเดินเข้าไปหา คลำหาตัวเขาจนเจอ เจ้าไม่ต้องกลัวนะ พี่จะพาเจ้ากลับบ้านเอง แต่พี่ตาบอดนี่ ใช่ แต่พี่ได้ยินเสียงชัดเจน
เจ้าบอกทางพี่ได้ไหมพี่จะพาเจ้ากลับไปเองเด็กชายตกลงเขาจับมือวีนาแน่นบอกทิศทางไปเรื่อยๆวีนาใช้ไม้เท้านำทางฟังเสียงและดมกลิ่นรอบตัวอย่างตั้งใจในที่สุดพวกเขาก็มาถึงหมู่บ้านพ่อแม่ของเด็กชายดีใจมากที่เห็นลูกพวกเขาขอบคุณวีนาไม่หยุดขอบใจมากนะน้องสาวแม่ของเด็กน้อยพูดขึ้นเจ้าช่างกล้าหาญเหลือเกินที่พาลูกข้ากลับมาทั้งที่ตัวเองก็ตาบอดวีนายิ้มแล้วก็ตอบว่าไม่เป็นไรหรอกจ้ะข้าดีใจที่ได้ช่วยหนูน้อยจากนั้นเธอก็กลับมาที่ป่านกน้อยชมวีนาไม่หยุดปากเจ้าทำได้ดีมากเห็นไหมแม้จะมองไม่เห็นเจ้าก็ยังช่วยผู้อื่นได้วีนาพยักหน้ารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนวันต่อมานกน้อยก็พาวีนาไปยังหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งที่นั่นมีคนตาบอดอาศัยอยู่มากมายที่นี่คือหมู่บ้านแห่งแสงสว่างทุกคนที่นี่ตาบอดแต่พวกเขามีชีวิตที่มีความสุขและเต็มไปด้วยความหมายวีนาได้พบกับผู้คนมากมายทั้งช่างทอผ้านักดนตรีและแม้แต่นักวาดภาพทุกคนใช้ประสาทสัมผัสอื่นๆในการทำงานอย่างน่าทึ่งข้าไม่เคยคิดว่าคนตาบอดจะทำอะไรได้มากมายขนาดนี้เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะมองด้วยใจไม่ใช่ด้วยตานะเมื่อนั้นเจ้าจะพบว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาสผู้เฒ่าคนหนึ่งในหมู่บ้านเอ่ยขึ้นวีนาใช้เวลาหลายวันในหมู่บ้านแห่งนี้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆมากมายทั้งการทอผ้าการปั้นหม้อและการเล่นดนตรีเธอพบว่าตนเองมีพรสวรรค์ด้านดนตรีที่ไม่เคยรู้มาก่อนข้ารู้สึกว่ามีชีวิตชีวามากขึ้นข้าไม่เคยคิดว่าจะมีความสุขแบบนี้ได้อีกนั่นแหละคือพลังแห่งการยอมรับและการปรับตัวละเจ้าเริ่มพบปีกแห่งอิสรภาพของเจ้าแล้วนกน้อยพูดขึ้นพลางให้กำลังใจเธอเมื่อถึงเวลาต้องจากลาชาวบ้านได้มอบพินเล็กๆให้กับเธอบอกว่าเธอนั้นมีพรสวรรค์ทางด้านดนตรีจงใช้มันสร้างความสุขให้กับผู้อื่นเถิดผู้เฒ่าในหมู่บ้านนั้นกล่าวขึ้นวีนาโค้งคำนับด้วยความขอบคุณและซาบซึ้งเธอรู้สึกว่าตนเองเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่เด็กสาวที่สิ้นหวังอีกต่อไปแต่เป็นหญิงสาวที่เข้มแข็งและมีความหวังขณะเดินทางกลับบ้านเธอก็คุ้นคิดถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้เธอรู้ว่าชีวิตยังมีอะไรอีกมากให้ค้นพบและเธอพร้อมที่จะเผชิญกับมันด้วยหัวใจที่เปิดกว้างเจ้านกน้อยข้าคิดว่าข้าพร้อมแล้วที่จะกลับบ้านและเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเป็นการตัดสินใจที่ดีวีนาการเดินทางของเจ้ากำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริงแล้วและแล้วทั้งสองก็มุ่งหน้ากลับบ้านโดยมีหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวังและความกล้าหาญวีนารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าอาจไม่ง่ายแต่เธอพร้อมที่จะเผชิญด้วยปีกแห่งอิสรภาพที่เธอค้นพบเมื่อวีนากลับมาถึงบ้านพ่อกับแม่ของเธอก็ดีใจมากทั้งสองสวมกอดลูกสาวทั้งน้ำตาแห่งความปิติยินดีที่ไม่ได้เจอลูกสาวหลายเดือนลูกแม่เจ้าหายไปไหนนานเหลือเกินพวกเราเป็นห่วงเจ้ามากรู้ไหมข้าขอโทษที่ทำให้พ่อกับแม่เป็นห่วงแต่ข้าได้เรียนรู้สิ่งสำคัญมากมายเลยจ้ะเธอได้เล่าเรื่องราวการผจญภัยให้พ่อกับแม่ฟังทั้งสองฟังด้วยความประหลาดใจและชื่นชมวีนารู้สึกอุ่นใจที่พ่อกับแม่เข้าใจพ่อกับแม่สนับสนุนความคิดของวีนาอย่างเต็มที่พวกเขาช่วยกันปรับปรุงบ้านให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของเธอวันต่อมาเวลาผ่านไป
วีนาฝึกฝนทักษะต่างๆที่ได้เรียนรู้มาเธอเริ่มสอนดนตรีให้เด็กๆในหมู่บ้านเสียงพิณของเธอไพเราะจับใจทำให้ผู้คนมาฟังมากมายเสียงพิณของเจ้าช่างไพเราะเหลือเกินชาวบ้านคนหนึ่งชื่นชมมันทำให้ข้ารู้สึกว่ามีความหวังมากขึ้นข้าดีใจที่ได้แบ่งปันความสุขให้ผู้อื่นขอบคุณมากนะจ๊ะและนอกจากดนตรีวีนายังใช้ประสบการณ์ของตนเองช่วยเหลือผู้พิการคนอื่นๆเธอสอนพวกเขาให้ใช้ประสาทสัมผัสแทนการมองเห็นและให้กำลังใจพวกเขาให้มีชีวิตอย่างมีความหมายและมีความสุขวันหนึ่งก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งมาหาวีนาเขาเพิ่งสูญเสียการมองเห็นจากอุบัติเหตุข้าไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ต่ออย่างไรวีนาจับมือชายหนุ่มคนนั้นเอาไว้แน่นก่อนจะพูดปลอบใจว่าข้าเข้าใจความรู้สึกของท่านดีข้าก็เคยเป็นเช่นนั้นมาก่อนแต่จงเชื่อเถิดว่าชีวิตยังมีความหวังเสมอเธอเล่าเรื่องราวของตนให้ชายหนุ่มคนนั้นฟังและสอนให้เขาได้ใช้ประสาทสัมผัสอื่นๆทีละน้อยเวลาผ่านไปชายหนุ่มก็เริ่มมีกำลังใจเขากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งและกลับมาขอบคุณวีนาที่ทำให้เขาได้มีชีวิตใหม่ขอบใจมากนะวีนาเจ้าให้ความหวังแก่ข้ามากทำให้ข้าดีขึ้นมากเลยวีนารู้สึกปลื้มปิติเธอพบว่าการช่วยเหลือผู้อื่นทำให้ชีวิตของเธอมีความสุขและมีความหมายมากขึ้นไม่นานชื่อเสียงของเธอก็แพร่กระจายไปไกลมีผู้คนมากมายเดินทางมาขอคำปรึกษาและคำแนะนำจากเธอวันหนึ่งนกน้อยก็กลับมาเยี่ยมเธอเจ้าได้พบปีกแห่งอิสรภาพแล้ววีนาเจ้าไม่เพียงแต่บินได้ด้วยตัวเองแต่เจ้ายังช่วยให้ผู้อื่นบินได้อีกด้วยข้าต้องขอบใจเจ้านกน้อยที่ช่วยให้ข้าค้นพบหนทางนี้ไม่หรอกเจ้าต่างหากที่เป็นคนค้นพบมันด้วยตัวเองในคืนนั้นขณะที่วีนานั่งเล่นพิณอยู่ที่นอกชานเธอรู้สึกถึงสายลมอ่อนๆพัดผ่านและได้ยินเสียงกระซิบอันแผ่วเบาวีนาจำได้ทันทีว่าเสียงนั้นคือเสียงเทพบุตรท่านเทพบุตรใช่แล้วข้ามาเพื่อบอกว่าเจ้าได้ผ่านการทดสอบแล้วการทดสอบงั้นหรือใช่การสูญเสียดวงตาของเจ้าเป็นบททดสอบเพื่อให้เจ้าได้ค้นพบพลังที่แท้จริงในตัวเจ้าไงล่ะวีนานิ่งไปครุ่นคิดถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้ข้าเข้าใจแล้วแม้จะเจ็บปวดแต่มันก็ทำให้ข้าเติบโตขึ้นเจ้าพูดถูกตอนนี้ข้าจะคืนดวงตาให้เจ้าถ้าเจ้าต้องการวีนาลังเลเล็กน้อยก่อนจะตอบว่าข้าขอบคุณท่านมากแต่ข้าคิดว่าข้าจะขอเป็นเช่นนี้ต่อไปเจ้าแน่ใจหรือแน่ใจข้าได้เรียนรู้ว่าการมองเห็นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดสิ่งสำคัญคือการมองเห็นด้วยใจข้าอยากใช้ประสบการณ์นี้ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปเทพบุตรยิ้มแม้วีนาจะมองไม่เห็นแต่เธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ออกมาเจ้าช่างฉลาดและมีเมตตาขอให้เจ้าจงโชคดีและขอให้ปีกแห่งอิสรภาพของเจ้าจงแข็งแกร่งและแข็งแรงขึ้นเมื่อเสียงนั้นเงียบไปวีนารู้สึกถึงพลังใหม่ที่เกิดขึ้นในตัวของเธอรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยิ่งใหญ่และเธอพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและมีเมตตาหลายปีผ่านไปมีนากลายเป็นที่รู้จักไปทั่วแผ่นดินในฐานะหญิงสาวผู้มองเห็นด้วยใจผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาขอคำแนะนำและความช่วยเหลือจากเธอวันหนึ่ง
มีคณะเดินทางจากเมืองหลวงมาเยือนหมู่บ้านของเธอพวกข้ามาจากราชสำนักองค์ราชาต้องการพบกับท่านวีนารู้สึกประหลาดใจแต่ก็ตกลงเดินทางไปกับพวกเขาเมื่อถึงเมืองหลวงวีนาก็ได้เข้าเฝ้าพระราชาพระองค์ทรงตรัสว่าเราได้ยินกิตติศัพท์ของเจ้ามานานเจ้าช่างเป็นแบบอย่างของความกล้าหาญและปัญญาจริงๆหม่อมฉันเพียงทำสิ่งที่เชื่อว่าถูกต้องเท่านั้นเพคะเราอยากให้เจ้าช่วยสร้างโรงเรียนสำหรับผู้พิการทั่วราชอาณาจักรเจ้าจะช่วยข้าได้หรือไม่เป็นเกียรติอย่างยิ่งเพคะหม่อมฉันยินดีรับใช้วีนาทุ่มเทให้กับงานนี้อย่างเต็มที่เธอเดินทางไปทั่วราชอาณาจักรสร้างโรงเรียนและฝึกอบรมครูเธอสอนให้ผู้คนเข้าใจว่าความพิการไม่ใช่อุปสรรคต่อการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายระหว่างการเดินทางเธอก็ได้พบปะผู้คนมากมายทั้งคนยากจนคนมั่งมีทั้งผู้มีอำนาจและผู้ต่ำต้อยเธอปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเมตตาเท่าเทียมกันวันหนึ่งขณะที่เธอนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เธอก็ได้ยินเสียงคุ้นเคยสวัสดีมีนาเจ้านกน้อยข้าดีใจจังเลยที่ได้พบเจ้าอีกข้ามาเพื่อบอกลาเจ้าภารกิจของข้าเสร็จสิ้นแล้วเจ้าจะไปไหนหรือข้าต้องไปช่วยผู้อื่นต่อแต่ก่อนไปข้าอยากจะให้เจ้ารู้ว่าเจ้าคือแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายปีกแห่งอิสรภาพของเจ้านั่นแข็งแกร่งและงดงามยิ่งนักน้ำตาแห่งความซาบซึ้งไหลอาบแก้มของเธออย่างไม่หยุดหย่อนขอบใจมากเจ้านกน้อยสำหรับทุกสิ่งที่เจ้าสอนข้าจงจำไว้อิสรภาพที่แท้จริงอยู่ในใจของเจ้าเองจงใช้มันเพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าเดิมเสียงปีกกระพือเล็กๆดังขึ้นและวีนาก็รู้ว่านกน้อยนั้นได้จากไปแล้วเธอใช้เวลาที่เหลือของชีวิตเดินทางไปทั่วแผ่นดินเล่าเรื่องราวของตนสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นและช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเธอกลายเป็นตำนานที่มีชีวิตเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความเข้มแข็งเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิตวีนาก็นอนอยู่บนเตียงล้อมรอบไปด้วยผู้คนที่รักและเคารพเธอข้าได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายหวังว่าเรื่องราวของข้าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนค้นพบปีกแห่งอิสรภาพในตัวเองวีนาหลับตาลงอย่างช้าๆเป็นครั้งสุดท้ายรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าในวินาทีสุดท้ายเธอรู้สึกเหมือนกำลังโบยบินอย่างอิสรภาพไร้ขอบเขตจำกัดใดๆเรื่องราวของวีนาถูกเล่าขานสืบต่อมาหลายชั่วอายุคนและเป็นบทเรียนสอนใจแม้ว่าในยามมืดมิดที่สุดเราสามารถค้นพบแสงสว่างและพลังในตัวเองได้หากเรากล้าที่จะเปิดใจและก้าวข้ามข้อจำกัดและนี่คือตำนานของหญิงตาบอดผู้สร้างแสงสว่างเรื่องราวของเด็กสาวที่เอาชนะความมืดมิดด้วยแสงสว่างในหัวใจของเธอและโบยบินสู่อิสรภาพอย่างแท้จริงจบบริบูรณ์